ที่เขาทำกะปินะคะ ตอนนี้เจ้าของโรงงานกะปิเจ้าของเคยค่ะระนองแนะนำเลยค่ะก็วันนี้หลังจากที่เราได้พาสมาชิกของอิสระไปเที่ยวที่เกาะพะยาม โดยความพยายามเราก็ได้มาถึงสถานที่ที่เขาผลิตกะปิชั้นดีของจังหวัดระนองเป็นกะปิที่ผลิตพิเศษไม่เหมือนกับกะปิที่อื่นเขาบอกว่าความพิเศษก็คือว่ากะปิที่อื่นเนี่ยเวลาจะออกมาเป็นกะปิเขาต้องใส่ไหแล้วก็ขัดน้ำแต่กะปิที่นี่เป็นกะปิชนิดแห้งไม่ต้องใส่ไหไม่ต้องขัดน้ำมีแต่กุ้งเคยล้วนๆมีแต่กุ้งเคยอย่างนี้เขาเรียกพอทำเป็นกะปิแล้วก็จะหอมตัวเล็กๆเหรอคะนี่คือกุ้งเคยตัวเล็กๆตาดำๆนี่แหละกับมีตาสีดำเขาเรียกกุ้งเคยเหมาะสำหรับการทำน้ำพริกปลาหวานชั้นยอดครับแล้วใส่แกงได้ไหมคะเนี่ยใส่แกงก็ได้ทำน้ำพริกดีที่สุดทำน้ำพริกดีที่สุดโอเคขอบคุณมากค่ะแค่สีหัวนะอ๋อรู้แล้วไม่ได้เหรอตัววานี่มดใช่ไหมใช่ค่ะมันเข้มข้นเก็บนานๆแล้วมันจะขมใช่ไหมไม่ขมแต่ว่ามันจะหอมไหมคงเป็นใหม่ไม่ได้แห้งถ้าอยู่ในตู้เย็นนี่มันจะอยู่ได้เป็นปีค่ะคำว่าข้อนี้ข้นจากอะไรนะคะความเค็มนะความเค็มมันของใส่เค็มก็ได้หวานทุกๆทั้งสองตัวนี้ก็คือมะขามสุกมาดีมันเค็มไม่ทานแล้วแต่ว่าจริงๆอันนี้70นี่60คือยิ่งแพงนี่หมายความว่าเก็บไปนานแล้วเก่าแล้วแห้งแล้วอย่าบอกดูสักปีสุดเลยไอ้นี่จืดเด้อเมื่อกี้สีเหลืองนี่จืดเด้ออันนี้จืดกว่านี่จืดใช่ไหมเอานี่ละค่ะนี่70อันนี้60เข้มข้นนี่จะ60ใช่ไหมเข้มข้นนี่60อันนี้จืดเนี่ย70เขาบอกแค่ปั๊มจืดนี่ราคาไม่เท่ากันได้1,000ตัวนี่ไม่เท่ากันเลยนี่ราคานี่ให้ดูเจ็บแล้วแม่